pretty people ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่าวันนี้เห็นหน้าเปลือยๆอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามาทำอะไรกันวันนี้ก็จะมาแต่งหน้ากันเนาะทุกวันนี้ แทบจะเป็น vloggers แล้วนะพาเที่ยวบ่อยมากก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศกลับมา back to basic มาแต่งหน้ากันดีกว่าคันไม้คันมือเนาะช่วงนี้เพราะว่าสอนออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะสอนออนไลน์เยอะมากก็เลยไม่ค่อยได้ take time กับการแต่งหน้าเท่าไหร่เนาะช่วงนี้ก็เลยอยากจะมาแต่ง full face group อะไรบ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศทีนี้ก็เลยมาวันนี้มาแต่ง full face แต่งหน้าเต็มกรีดกันดีกว่าส่วนท็อปปิกประจำวันนี้เนาะที่เราก็จะมาเมาส์มอยกันก็คือเรื่องของม็อบเผื่อใครไม่รู้เนาะdissertation ของเราที่เราทำตอนจบตอนป.เองเนี่ยเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแล้วก็เกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงและเกี่ยวกับม็อบด้วยม็อบก็ปปสนะเผื่อใครไม่รู้ทุกวันนี้ก็คือไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยจนทุกคนลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าแบบทำเรื่องนี้อะไรเงี้ย anyway วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยกันเนาะว่าอะไรยังไงซิเนาะไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยเนาะลงคอนซีลเลอร์ปิดใต้ตาแล้วก็รอยสิวนิดนึงปกติเนี่ยคือสอนออนไลน์ก็คือแค่นี้แหละไปแค่นี้แล้วก็เขียนคิ้วแล้วก็เดินกล้องแล้วจ้าเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เพื่อความกรุบเราก็จะลงแป้งด้วยเนาะแล้วยังไงเกี่ยวกับม็อบซึ่งมีทุกวันเลยทุกวันนี้ก็คือมีม็อบแทบทุกวันออกมากันแทบทุกวันใช่ไหมแล้วเราจะทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องออกตัวก่อนว่าเวลาที่เราศึกษาม็อบนะหรือศึกษา social movement ละกันใช้คำว่า social movement นะเรามองมันเนี่ยผ่านมุมของ rational choice theory ทีนี้ก็เลยจะมาชวนคุยมาเล่าให้ฟังเลยก่อนใช้คำว่าชวนคุยก็คือมาเล่าให้ฟังว่าrational choice theory เนี่ยซึ่งเป็นงานที่เป็นแบบกระบวนทัศน์กระแสหลักของsocial movement เนี่ยเขามองม็อบหรือว่ามองพลวัตทางสังคมการเคลื่อนไหวทางสังคมต่างๆอย่างไรบ้างมีคีย์เวิร์ดอะไรที่เราควรจะสนใจเนาะหรือว่าเราควรจะรู้จักกันไว้เนาะปิดยังได้ยังโอเคคำแรกที่อยากจะแนะนำให้รู้จักเวลาที่เราพูดถึงsocial movement ต่างๆเนาะในบริบทของในกระบวนทัศน์ของ rational choice ก็คือ collective action เนาะ collective action นะคะหรือ collective action problem ซึ่งที่มาที่ไปของมันเนี่ยก็คนที่ใช้คำนี้เนี่ยเป็นคนแรกๆเนาะก็คือ Olson Mancur Olson เนาะเขาพูดถึงว่าการที่จะออกมาชุมนุมประท้วงหรือว่าออกมาเข้าร่วม social movement อะไรใดๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำเพื่อส่วนรวมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่ movement มักจะเจอเนี่ยก็คือเรื่อง collective action นี่แหละหรือว่าถ้าจะได้ยินกันบ่อยก็คือเรื่องของ free rider ใช่ไหมเพราะอะไรมันถึงเกิด free rider ขึ้นทำไมถึงมีคนที่ชอบแบบ free ride เนาะก็คือว่าเข้าใจง่ายๆเนาะว่าการที่ออกมาเรียกร้องอะไรบางอย่างเนี่ยเนาะมันเป็นการเรียกร้องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหมคะในมิติของ social movement เนาะคุณออกมาเรียกร้องอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยออกมาไล่ลุงอะไรอย่างนี้เนาะก็ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหมทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทีนี้เนี่ยปัญหาของมันก็คือว่าไม่ว่าคุณจะร่วมกับ movement นี้หรือไม่ใช่ไหมคุณก็ได้รับประโยชน์จาก movement นี้เหมือนกันเนาะทุกคนได้ประโยชน์จากความสำเร็จของ movement เนี่ย social movement เนี่ยเท่ากันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในบริบทของ rational choice เนี่ยที่มีสมมุติฐานพื้นฐานว่าทุกคนเนี่ยปัจเจกทุกคนเนี่ยมีความพยายามที่จะmaximize utilities หรืออรรถประโยชน์สูงสุดของตัวเองให้ได้มากที่สุดโดย
ลงทุนน้อยที่สุดเนี่ยdefault ของมันเนี่ยก็คือว่างั้นฉันจะออกมาร่วมทำไมถูกไหมจะออกมาร่วมจอยม็อบทำไมให้มันเสี่ยงเปล่าๆใช่ไหมหรือเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าในเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าม็อบอันนี้สำเร็จขึ้นมาเนี่ยใช่ปะสามารถไล่ลุงหรือ whatever ได้เนี่ยมันก็ฉันก็ได้ประโยชน์ไงถูกไหมโดยที่ฉันไม่ต้องลงทุนฉันไม่ต้องออกไปร่วมฉันไม่ต้องไปแบบแบกรับความเสี่ยงในการที่จะต้องไปดีลกับคอฟออะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นโลจิกง่ายๆเขาก็เลยบอกว่าแน่นอนว่า social movement ทั้งหลายเนี่ยมักจะประสบปัญหาเรื่อง collective action problem หรือ free riding problem ทีนี้ถามว่า free riding เนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่มาตั้งแต่อดีตแล้วตั้งแต่ social movement เนี่ยมันอยู่ในบริบทที่ยังไม่มีโลกออนไลน์ด้วยซ้ำแล้วตอนนี้เรามีสื่อโซเชียลอะไรต่างๆแล้วที่น่าจะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะมารวมตัวกันหรือว่านัดแนะกันเพื่อทำอะไรบางอย่างเนี่ยได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราก็ยังพบเห็นร่องรอยของความเป็น free riding หรือว่า collective action problem อยู่เนาะจะอย่างไรก็ตามนี่อันนี้ดึงสแตทมาดูเล่นๆเมื่อวานเนาะเรื่องของการทวีตใช่ไหมเรื่องของการทวีตว่านี่เห็นไหม hashtag mob 3 กันยา 4 กันยา 5 กันยาเนี่ยโหมีคนทวีตเยอะมากเป็นแบบ 2-3 แสนรู้สึกม็อบ 4 กันยามันจะมีแบบ 4 แสนเลยแล้วก็ at one point ก็คือเป็นแบบ trending number one trending hashtag ในประเทศไทยอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งตัวเลขเนี้ยโอเคคนที่ออกมา granted คนที่ออกมาชุมนุมมาร่วมชุมนุมเนี่ยก็มีจำนวนเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าไม่น่าจะถึง 2-3 แสน 4 แสนที่คน retweet ใช่ปะนี่แหละอันนี้หนึ่งคือร่องรอยของ collective action problem แบบที่โอเซนเขาพูดถึงใช่ไหมเพราะว่าคนบางคนเขาก็เลือกที่จะ engage แค่นี้แหละใช่ไหมเลือกที่จะเนี่ย retweet อะไรต่างๆอันนี้เนี่ยพอมาอยู่ในบริบทของโลกโซเชียลมีเดียเราก็เรียกมันว่า selectivist กลุ่มคนที่เป็น selectivist ซึ่งก็พูดถึงกลุ่มคนที่ง่ายๆว่าเป็นก็ไม่เชิงว่าเป็น free rider ซักขนาดนั้นเนาะแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันทำให้เขาเลือกที่จะ engage กับ movement เนี่ยเพียงแค่ผ่านโลกออนไลน์เนาะก็คือแค่กดแชร์กดไลค์กด retweet อะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกไปแล้วว่าโอเคฉันกำลัง engage กับอะไรบางอย่างฉันกำลังมีส่วนร่วมกับ movement บางอย่างเนาะซึ่งในความเป็นจริงแล้วบางทีเนี่ยมันอาศัยมากกว่าการมีส่วนร่วมในโลกออนไลน์เนาะที่จะทำให้ movement ใด movement หนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมอันนี้ก็หนึ่งอันนี้คือfree riding problem แล้วก็โยงไปถึงเรื่องselectivist หรือ selectivism แล้วเนาะทีนี้ยังไงต่อเราแต่งตากันดีไหมอันนี้ของ for you too ที่มันเป็น blush เนาะแต่ว่าเอามาลงพื้นเบ้าตาได้อยู่สีสวยนะอันนี้ selectivist ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือหนึ่งในปัญหาพอเรามันเข้ามาในสโคปของโลกออนไลน์แล้วเนี่ยก็เนี่ยแหละ selectivist ก็คือหนึ่งในปัญหาหลักๆใช่ไหมเพราะว่ามันส่งผลกับตัวม็อบเองหรือตัว movement เองด้วยนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะเข้าใจไปว่าเฮ้ยมีคนแบบเห็นด้วยกับเราใช่ป่ะมีคนแบบon board กับคอสของเราเนี่ยมากเลยใช่ไหมเพราะว่าวัดจาก sentiment ในโลกออนไลน์แต่พอออกมาปุ๊บก็คือแป้วแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหานะบางทีที่พอเราอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าเราเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์เป็นประจำอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าsentiment ที่อยู่ในโลกออนไลน์มันจะมีกระแสที่แรงกว่าข้างนอกเนาะซึ่งเกิดจากอะไรเพราะอะไรหนึ่งในคำอธิบายถ้าเราอยากจะอธิบายแบบ rational choice เนาะก็คือเรื่องของโครงสร้างทางโอกาสนะหรือที่เราเรียกกันว่า opportunity structure ง่ายๆก็คือโครงสร้างทางโอกาสพูดถึงว่า movement ใด movement หนึ่งเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
หนึ่งใน assumption ก็คือว่ายิ่ง movement นี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะสำเร็จมากแค่ไหนเนี่ยคนก็อยากจะออกมามากขึ้นตามบริบทของ rational choice เพราะว่าอย่าลืมว่าสมมติฐานพื้นฐานของ rational choice คือลงทุนให้น้อยที่สุดปัจเจกลงทุนให้น้อยที่สุดแล้วก็ได้อรรถประโยชน์มากที่สุดเนาะอย่างที่บอกว่าการทำอะไรเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยง่ายๆว่าตัวหารมันเยอะไม่ใช่เฉพาะมิติเรื่องการเมืองนะนี่ก็สามารถอธิบายเรื่องอิชชูเรื่องแบบสิ่งแวดล้อม climate change อะไรต่างๆได้ด้วยนะว่าทำไมมันถึงมีคนที่ take up initiative แบบนี้เนี่ยน้อยเนาะเบ้ามาแล้วแหมทีนี้เนี่ยกลับมาที่หลุดไปนิดนึงเรื่องโครงสร้างทางโอกาสใช่ไหมที่อยากจะเล่าโครงสร้างทางโอกาสแล้วปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงเมื่อเราพูดถึงโครงสร้างทางโอกาสใช่ไหมคะหนึ่งในปัจจัยหลักก็คือว่าเรากำลังดีลกับรัฐแบบไหนใช่ไหมเรากำลังดีลกับรัฐแบบไหนใช่ไหมรัฐ strong state หรือ weak state เนี่ยก็มีผลกับเรื่องของ opportunity structure นะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเป็นบริบทของไทยมันก็ค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนว่าเรากำลังดีลอยู่กับรัฐที่ไม่แคร์ประชาชน เรากำลังดีลอยู่กับรัฐที่พร้อมที่จะใช้กำลังปราบปรามopposition เนาะฝั่งตรงข้ามอย่างไม่ลังเลใช่ไหมคะทีนี้มันก็ทำให้ opportunity structure เนี่ยมันค่อนข้างเทไปทางฝั่งรัฐซึ่งมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะmanage ควบคุมฝูงชนหรือว่าควบคุม descendants ได้อย่างดีแต่จริงๆแล้ว by default to be fair by default เนี่ยไม่ว่าจะเป็น social movement ในที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว opportunity structure ก็ไม่ค่อยเข้าข้างฝั่งผู้ชุมนุมฝั่งผู้ประท้วงอยู่แล้วอันนี้คือลอจิกแบบ rational choice เนาะไม่ค่อยเข้าข้างเราอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรได้บ้างอันนี้แหละคือใจความหนึ่งที่เราอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่านักรัฐศาสตร์หรือว่านักวิชาการสาย social movement แบบ rational choice เนี่ยเขาให้คำอธิบายหรือเขาให้แบบ recipe มายังไงบ้างเนาะเวลาที่เราจะอยากพยายามที่จะทำให้ movement ของเราเนี่ย effective มากขึ้นนะคะเบามาละทีนี้อยากจะทำอะไรบางอย่างอยากจะทำ Halo Eyes วันนี้ใส่เต็มไม่มียั้งกับเครื่องสำอางอยากจะแบบให้ตรงกลางนี้เป็นแบบกากเพชรกลิตเตอร์เบาๆแต่ว่าอยากให้มันเห็นชัดๆก็เลยต้องแต้มคอนซีลเลอร์ลงไปเนาะตรงกลางนี้ได้ตามที่จะทำให้โครงสร้างทางโอกาสเนี่ยมันเข้ามาขยับเข้ามาใกล้เรามากขึ้นนะช่วยให้มันดูดีขึ้นนะก็นักรัฐศาสตร์เขาก็พูดไว้เหมือนกันนะว่าทำอะไรได้บ้างเราสามารถทำอะไรบ้างมีหลายอย่างมากแต่ว่าอันที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือแบบ framing theory framing theory แบบTillian Tarot เนาะแล้วก็ต่างๆหรือว่าหนังสือที่ชื่อว่า Dynamics of Contention เผื่อใครสนใจอยากจะไปตามอ่านดูเดี๋ยวจะลิงก์ชื่อหนังสือหรือว่าarticle ต่างๆที่เราพอจะจำได้แล้วก็หยิบยกมาใช้เนี่ยไว้ให้ดูเนาะใน description box นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปขออวดนิดนึงอันนี้ได้มาจาก8 เดือน 8จ้าเนาะดูแกมันจึ้งนะมันจึ้งนี่ค่ะสีมันเป็นแบบไฮไลท์ที่สวยเห็นไหมจึ้งอยู่เด้อเนี่ยเราก็จะเอามาทาตาใช้มือเลยเพราะว่ามันจะทำให้
พิกเมนต์เนี่ยติดดีแล้วเราก็ลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วด้วยเนาะมันก็จะทำให้แบบติดดีขึ้นเป็นไงดีอยู่กลับมาที่ Dynamic of Contention ใช่ไหมคะเขาพูดถึง strategy เนี่ยอยู่3 แบบเนาะ3มิติของ strategy ที่น่าจะทำให้ movement ใด movement หนึ่งเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะไปผลักดัน opportunity structure เนี่ยให้เข้ามาอยู่ข้างเราได้มากขึ้นเนาะโดยสามารถเรียกมันรวมกันได้ว่า WUNC W U N C เนาะWUNC strategy ของTillian Terrell and Mac Adams เนาะ anyway WUNC คืออะไรบ้างเราสามารถพูดเรียกมันได้ทีละตัวนะพูดถึงมันได้ทีละตัวแรกก็คือ W ใช่ไหม WUNC worthiness นะคะ W นี่ย่อมาจาก worthiness เราสามารถที่จะเฟรม movement ของเราเนี่ยให้มันโชว์คุณค่าได้มากน้อยแค่ไหนสามารถที่จะ convince คนว่าเฮ้ย movement นี้มีคุณค่ามีประโยชน์เนี่ยต่อสังคมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนเราสามารถ convince คนได้ดีแค่ไหนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ตัว movement เองใช่ไหมคะว่าเขาจะstrategize หรือว่าวางแผน target audience เนี่ยว่ายังไงบ้างเนาะ2ก็คือตัว U ย่อมาจาก unity ใช่ไหมคะ unity เนาะการที่จะดึงคนให้เข้ามาร่วมได้เนี่ยเราตัว movement เบื้องต้นเองเนี่ยก็จะต้องมีความสามารถในการโชว์ว่าเฮ้ยเรามีความเป็นปึกแผ่นในตัว movement นะใช่ไหมทุกคนคิดคล้ายๆกันใช่ไหมแล้วก็มีจุดมุ่งหมายร่วมกันบางประการที่มีจุดร่วมกันนะถึงแม้ว่าจะมีการกระจายของการชุมนุมหรือว่าการกระจายตัวของเป็นกลุ่มย่อยๆเนาะกระจายตัวเป็นกลุ่มย่อยๆแต่ว่าอย่างน้อยก็คือต้องมีจุดร่วมกันใช่ไหมมีจุดมุ่งหมายร่วมกันบางอย่างทีนี้นั้นไปตัว U แล้วใช่ไหมตัวที่สำคัญเนี่ยคือตัว N เนี่ยแหละตัว N ที่ย่อมาจาก number เนี่ยเนาะเพราะว่า number มีความสำคัญยังไง number มีความสำคัญมากเพราะว่าในบริบทของ movement ยิ่งมีคนออกมามากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้คนที่บางทียังแบบจะออกมาดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเลือกตัดสินใจที่จะออกมาร่วมจอย movement เนาะอาจจะเลือกตัดสินใจที่จะออกมามากขึ้นเพราะว่ายิ่งคนเยอะมันก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จมากขึ้นในการไปต่อรองกับรัฐใช่ไหมอันนี้ก็คือความสำคัญของตัว N เราต้องอย่างที่บอกเนาะว่ามันต้องเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนแต่ eventually เนี่ยมันต้องมีการขยายฐานเว้ยซึ่งการขยายฐานแบบที่บอกไปเนี่ยนะมันก็ยูก็ต้องกลับมาre-strategize ข้อเรียกร้องหรือว่า re-strategize ตัวจุดมุ่งหมายของ movement เพื่อให้มันฟิตกับคนส่วนใหญ่มากขึ้นด้วยเนาะอันนี้เราว่าสำคัญนะเพราะว่าบาง movement เนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายที่มันแคบเกินไปมันไม่ appeal กับคนส่วนใหญ่คนมากๆคนหมู่มากแล้วกันไม่ต้องใช้ว่าคำว่าคนส่วนใหญ่ก็ได้เอาแค่เยอะๆมันไม่ได้ appeal กับคนหมู่มากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็จะประสบปัญหาว่าไม่สามารถ bring out คนเข้ามาเยอะๆได้แล้วก็เลยไม่มีอำนาจต่อรองกับรัฐเพราะรัฐไม่แคร์น้อยเกินไป so what I don't care เนาะ I can easily crush you อะไรก็ว่าไปแบบนี้ซึ่งก็เลยน่าจะเคยได้ยินแบบ buzzword ของแบบการชุมนุมนะว่าแบบ we find unity in numbers ต่างๆซึ่งนี่คือเรื่องจริงเลยเนาะว่าเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงดึงคนให้ออกมามากขึ้นเนี่ยโดยการที่เริ่มจากการพยายามดึงคนให้ออกมาก่อน
งงไหมคือหมายถึงว่าการที่มีคนออกมาจอยเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะยิ่งดึงคนให้ออกมามากขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเป็นคีย์ปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อเรากำลังดีลอยู่กับบริบทของรัฐที่เป็น strong state อะตาอายแชโดว์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเขียนอายไลเนอร์แต่ว่าก่อนหน้านั้นหน้ามันซิดๆไปนิดนึงขอแบบคอนทัวร์อะไรหน้านิดนึงดีกว่าอันนี้ก็คอนทัวร์ก็ again โดนตกมาจาก8 เดือน 8นะเจออะไรแตรนนะคะคอนทัวร์กันนิดนึงวันนี้จะคอนทัวร์ให้จึ้งๆหน้าเหมือนโบท็อกมาอ้าวอยู่ดีก็หน้าตอกข้างหนึ่งเหนียงด้วยลบเหนียงนิดนึงช่วงนี้กินคาร์บเยอะไปหน่อยลบเหนียงหน่อยดึงดั้งด้วยไหมดึงดั้งด้วยอ่ะอ้าวลืมตัวสุดท้าย W U N แล้วใช่ไหมเหลือตัว C ใช่ปะ C ก็คือย่อมาจาก commitment เนาะว่า movement นี้เนี่ย movement ดังกล่าวที่เรากำลังพยายามทำความเข้าใจเนี่ยเขามี commitment ต่อ1ต่อ cause ใช่ไหมต่อจุดมุ่งหมายของตัว movement เองมากน้อยแค่ไหน2มี commitment ต่อผู้ร่วมอุดมการณ์มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมว่าเรามีมาตรการในการแบบว่าดูแลคนที่มาร่วมชุมนุมไหมใช่ไหมมากน้อยแค่ไหนดูแลความปลอดภัยเขาได้ไหมเรามีการแบบว่าไม่รู้สิออกแบบแผนในการชุมนุมเนี่ยที่มันปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่หรือเปล่าหรือบางที strategy ที่มันออกมาอย่างเงี้ยมันอาจจะส่งผลต่อคนที่ออกมาร่วมชุมนุมเนาะตัวอย่างอันนึงก็คือม็อบอันนึงที่แกงตำรวจแต่ว่ากลายเป็นว่าแกงผู้ชุมนุมไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้สะท้อนถึง unity ไม่ใช่ commitment ซะทีเดียวเนาะแต่ว่าคือมันก็โชว์บางอย่างว่าเฮ้ยบางที strategy อย่างนี้อาจจะไม่โอเคไหมใช่ไหมหรืออาจจะต้องไป re-strategize วิธีการงัดคานกับรัฐด้วยรูปแบบอื่นที่มันปลอดภัยกับคนส่วนใหญ่มากกว่านี้เนาะเติมแก้มเดี๋ยวนะแก้มเราจะสีนี้ไม่ได้ใช่ป่ะมันจะแบบมันเกาหลีไปใช่ไหมมันไม่ฝ่อป่ะแก้มสีเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมม่วงดีกว่าเนาะสรุปรวมความทั้งหมดมีอะไรแล้วบ้างมี W worthiness เนาะU คือ unity ใช่ไหมคะแล้วก็ N คือ numbers แล้วก็ C คือ commitment ใช่ไหมคะซึ่งรวมแล้วทุกอย่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลกับ feasibility ของ movement เนาะก็ big picture คือมันก็จะส่งผลกับ opportunity structure ใช่ไหมทำให้คนมองเห็นว่าเฮ้ยม็อบอันนี้มีแนวโน้มจะสำเร็จนะม็อบอันนี้มีแนวโน้มที่จะสามารถไปถึงเป้าหมายได้นะฉันก็เลยออกมาร่วมดีกว่าเพราะว่ามันปลอดภัยสำหรับฉันเนาะก็มันก็เป็นเบสิกพื้นฐานแหละว่าคงไม่มีใครอยากออกมาร่วมม็อบที่จะแพ้ใช่ไหมหรือว่าการชุมนุมหรืออะไรก็ตามที่มันจะแพ้ก็คงไม่ค่อยมีใครอยากออกมาใช่ปะแต่ใดๆก็คืออันนี้ก็ต้องเมนชั่นเหมือนกันว่าปัญหาของ rational choice เนี่ยที่โดนวิพากษ์อยู่บ่อยๆก็คือว่า rational choice ไม่สามารถอธิบาย
การกระทำอะไรที่ทำเพื่อทำด้วยจิตสาธารณะได้ขนาดนั้นเนาะใครมีความสามารถในการเขียนอายไลเนอร์โดยไม่อ้าปากบ้างใครมีทริคบ้างช่วยส่งเคราะห์ทีตะกี้ที่จะพูดถึงปัญหาของrational choice theory ใช่ไหมก็คือว่ามันไม่สามารถอธิบายการกระทำที่ทำเพื่อสังคมหรือว่านึกคำไทยไม่ออกแต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือ altruistic behavior เนี่ยrational choice ไม่สามารถอธิบายได้เพราะว่าสำหรับบริบทของ rational choice ก็คือทำไมอ่ะออกไปทำไมเหรอออกไปสู้ทำไมเหรอในเมื่อสุดท้ายแล้วยูก็ได้รับประโยชน์เท่ากับคนอื่นๆเนาะซึ่งอันเนี้ยก็คือข้อด้อยของ rational choice ที่ rational choice แบบไม่สามารถอธิบายได้เนาะสำหรับ rational choice เขาก็จะมองว่าไม่ rational ไม่เห็นเป็นเหตุเป็นผลเลยออกไปทำไมออกไปสู้ทำไมนี่แหละอันนี้ก็คือหนึ่งในแบบว่าข้อวิพากษ์หรือว่าช่องโหว่ของ rational choice แต่ใดๆก็คืออันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะเวลาที่เราพยายามทำความเข้าใจประเมินค่า movement บางอย่างที่เราเห็นอยู่เนาะก็อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในแบบเพิ่มเติมความรู้สนุกดีอะไรเงี้ยลองเพื่อที่เราจะได้เข้าใจปรากฏการณ์ทางการเมืองหรือปรากฏการณ์ทางสังคมที่เราเห็นเนี่ยได้ดีขึ้นเนาะโอเคปัดไฮไลท์กันแล้วเดี๋ยวจะเติมปากอะไรเนอะก็คือไม่ได้เขียนนานมากก็โอเคอยู่วันนี้เด็กที่เรียนค่าบ่ายจะตกใจไหมว่าแบบเฮ้ยแต่งหน้าเต็มก็มาแม่วันนี้แม่หน้าเต็มอยู่เด้ออะไรอย่างเงี้ยมันเรียกคิวปิดโบจึงอยู่นะแกไฮไลท์อันเนี้ยอันนี้คือลุคอะไรเหรออันนี้เราสามารถเรียกมันว่าลุคABG ได้ไหม Asian Baby Girl ได้ปะ ใดๆก็คืออายุก็คือไม่ใช่เบบี้แล้วทาปากเหมือนมันจะแดงไปนิดนึงไหมรอส้มมาตัดหน่อยเนี่ยเอาส้มมาตัดหน่อยแล้วกันทาให้มันเกินเพื่อความจืดขนตาผมก็ขึ้นไปได้โอเคก็เรื่องของ rational choice theory ในการพยายามทำความเข้าใจ movement ก็ประมาณนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเพียงแค่เฟรมหนึ่งหรือกระบวนทัศน์หนึ่งในการทำความเข้าใจ social movement นั่นแหละเนาะแต่ว่าใครที่อยากจะออกไปนะคะก็that's your right that's your thing เนาะแต่ว่า stay safe out there นะคะก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวไป finish look กันเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยกับช่วงเวลาแบบนี้เนาะทั้งโรคก็ด้วยอะไรต่างๆก็ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน
Sometimes I wonder why